ติดไหมติดพัดลมติดไหมเดี๋ยวคุณดูดิติดฝนจับยกพัดลมคุณดูดิถอดไม่ต้องเลยถอดออกถอดสายออกหยุดจิ้มเข้าไปหมุนโอเคโอเคลองถอดตัวคีบออกจากแบตออกที่ไฟดับไหมคีบต่อโอเคทดสอบวงจรผ่านฝาไฟไหนฝาที่เราหลอดไฟไม่สว่างหลอดนึงไม่หลอดนึงหลอดทางนี้มุมเอาขึ้นได้บ่เสียงเดียวเสียงเท่าการตะไบแสงวงจรกดปิดให้หน่อยโอเคปิดแล้วกดปิดให้หน่อยครับโอเคสมาร์ท Mosquito Trap โอ้ปิดโอเคอันนี้ปิดผ่าน wifi นะโยเปิดโยเอาปิดเปิดที่สวิตช์ตัวเครื่องปิดที่